เช้าวันที่ 16 มกราคม ปี 2003 ท้องฟ้าเหนือรัฐฟลอริดาดูสดใสไร้ที่ติเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการปล่อยยานสู่อวกาศผู้คนนับล้านต่างเฝ้าดูการทะยานขึ้นของกระสวยอวกาศโคลัมเบียในภารกิจ STS-107 ด้วยความภาคภูมิใจเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มกึกก้องพาลูกเรือ7ชีวิตมุ่งหน้าสู่วงโคจรเพื่อทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างนั้นดูสมบูรณ์แบบในสายตาของคนทั้งโลกแต่ท่ามกลางเสียงเชียร์และความยินดีนั้นกลับมีความเงียบที่น่ากลัวซ่อนอยู่ความเงียบที่เริ่มต้นขึ้นในวินาทีที่ 81.7 ของการปล่อยยานเมื่อชิ้นส่วนโฟมขนาดเท่ากระเป๋าเอกสารหลุดออกมาและกระแทกเข้าที่ปีกซ้ายไม่น่าเชื่อว่านี่จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมของ NASA ครั้งยิ่งใหญ่ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในโศกนาฏกรรมกระสวยอวกาศโคลัมเบียบทเรียนจากฟากฟ้าครั้งสำคัญครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมื่อยานโคลัมเบียไต่ระดับความสูงไปที่ 65,600 ฟุตด้วยความเร็ว 2.46 มัคหรือประมาณ 2,655 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นชิ้นส่วนของโฟมกันความร้อนขนาดใหญ่ได้หลุดออกมาจากบริเวณที่เรียกว่า Left Bipod Ramp ชิ้นส่วนนี้มีขนาดใหญ่ประมาณ 21-27 นิ้วพุ่งเข้าชนชายขอบปีกซ้ายด้วยความเร็วสัมพัทธ์สูงถึง 922 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลังงานจากการกระแทกนั้นรุนแรงพอที่จะสร้างความเสียหายให้กับแผ่นกันความร้อนคาร์บอนเสริมแรงหรือ RCC ซึ่งเป็นเกราะป้องกันด่านหน้าสุดของยานแต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าแรงกระแทกคือปฏิกิริยาตอบสนองของ NASA แซลลี่ไรด์หนึ่งในคณะกรรมการสอบสวนที่ได้กล่าวในเชิงเปรียบเปรยไว้ว่าเธอได้ยินเสียงสะท้อนของ Challenger ดังอยู่ในเหตุการณ์นี้ประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอยจากเหตุการณ์เดิมที่กระสวยอวกาศ Challenger เคยเกิดโศกนาฏกรรมรุนแรง17 ปีก่อนเหตุการณ์โคลัมเบียนี้วันที่ 28 มกราคม ปี 1986 ที่ยาน Challenger ระเบิดกลางอากาศเพียง 73 วินาทีหลังจากการปล่อยตัวทำให้ลูกเรือทั้ง 7 คนเสียชีวิตทั้งหมดโดยเกิดจากความล้มเหลวของซีลยางที่เรียกว่าโอริงในจรวดบูสเตอร์ซึ่งสูญเสียความยืดหยุ่นเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวจัดผิดปกติในวันปล่อยยานทำให้ก๊าซร้อนรั่วไหลออกมาทำลายถังเชื้อเพลิงเหตุการณ์ซีลยางโอริงนั้นถูกนำมาเปรียบเทียบกับการที่โฟมกันความร้อนหลุดในเหตุการณ์นี้และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่โฟมหลุดออกมาตลอดโครงการกระสวยอวกาศมีหลักฐานยืนยันว่าโฟมหลุดจากตำแหน่งนี้มาแล้วถึง7 ครั้งจาก113ภารกิจแทนที่ความผิดพลาดซ้ำซากนี้จะเป็นสัญญาณเตือนภัยมันกลับสร้างปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาสังคมที่เรียกว่า normalization of the event หรือการทำให้ความผิดพลาดเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติซึ่งไดแอนวอนนักสังคมวิทยาได้อธิบายไว้ว่ามันคือกระบวนการที่องค์กรค่อยๆยอมรับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นเรื่องชินชาเหมือนกับว่าพวกเขากำลังเล่นรัสเซียนรูเล็ตที่เมื่อบังเอิญเหนี่ยวไกลแล้วกระสุนไม่ออกครั้งแรกอาจจะตกใจแต่พอทำบ่อยเข้าแล้วยังรอดชีวิตพวกเขากลับสรุปเอาเองว่ามันปลอดภัยวิศวกรและผู้บริหารของ NASA จึงเปลี่ยนนิยามความปลอดภัยจากสิ่งที่ต้องป้องกันไม่ให้เกิดมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้และต้องดูแลรักษาและทัศนคตินี้เองที่นำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ในเวลาต่อมาในวันที่ 2 ของภารกิจทีมวิศวกรกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าทีมประเมินเศษซากหรือ DAT เริ่มตระหนักถึงหายนะที่อาจเกิดขึ้นพวกเขากังวลว่าแผ่นกันความร้อนอาจแตกหรือทะลุจึงพยายามร้องขอให้มีการถ่ายภาพยานโคลัมเบียในวงโคจรโดยหวังพึ่งพาศักยภาพของดาวเทียมจารกรรมเพื่อดูรอยแผลที่ปีกให้ชัดเจนแต่ความพยายามของพวกเขาต้องชนเข้ากับกำแพงอันแข็งแกร่งของวัฒนธรรมองค์กรแบบลำดับชั้นผู้บริหารระดับสูงอย่างลินดาแฮมปฏิเสธคำร้องขอนี้โดยให้เหตุผลที่ฟังดูแล้วสิ้นหวังว่าถึงรู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้การสื่อสารในองค์กรล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเสียงเตือนจากวิศวกรระดับปฏิบัติการถูกมองข้ามเพราะไม่ได้ผ่านสายการบังคับบัญชาที่ถูกต้อง
สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องประชุมคือผู้บริหารกลับเปลี่ยนหลักความปลอดภัยไปอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือพวกเขากดดันให้วิศวกรหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่ามันอันตรายแทนที่จะยึดหลักการเดิมที่ว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าปลอดภัยเมื่อวิศวกรไม่มีภาพถ่ายความเสียหายมายืนยันและจำใจต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ชื่อ Crater ซึ่งไม่เคยถูกออกแบบมาให้คำนวณก้อนโฟมที่ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ผลลัพธ์ที่ได้จึงคลุมเครือและไม่แม่นยำแต่แทนที่ผู้บริหารจะมองความไม่แน่นอนนั้นเป็นความเสี่ยงพวกเขากลับตีความเข้าข้างตัวเองว่าในเมื่อโปรแกรมไม่ฟันธงว่าพังก็แปลว่าไม่มีปัญหาขณะที่ลูกเรือทั้ง7คนใช้ชีวิตอย่างปกติอยู่บนยานโดยได้รับแจ้งข้อมูลว่าไม่ต้องกังวลเลยสำหรับการกลับสู่โลกความจริงที่เจ็บปวดที่สุดนั้นได้ถูกเปิดเผยในภายหลังรายงานการสอบสวนระบุว่า NASA มีทางเลือกที่จะช่วยชีวิตพวกเขาได้แผนการกู้ภัยที่เรียกว่าภารกิจ STS-300 หรือภารกิจช่วยเหลือด้วยยาน Atlantis เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในทางทฤษฎีเพราะในขณะนั้น Atlantis กำลังเตรียมตัวสำหรับภารกิจ STS-114 ภารกิจลำดับถัดไปต่อจากโคลัมเบียที่จะมีกำหนดการปล่อยสู่อวกาศในวันที่1มีนาคมในปีเดียวกันเพื่อเดินทางไปส่งเสบียงและลูกเรือที่สถานีอวกาศนานาชาติหาก NASA ยอมรับความเสี่ยงตั้งแต่วันแรกและประกาศภาวะฉุกเฉินพวกเขาสามารถเร่งกระบวนการปล่อยยาน Atlantis ขึ้นสู่อวกาศได้เร็วที่สุดในวันที่10กุมภาพันธ์ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศบนยานโคลัมเบียยังคงเหลืออยู่ถึงวันที่15กุมภาพันธ์ยาน Atlantis จะขึ้นไปเทียบท่าและลำเลียงลูกเรือทั้ง7คนข้ามยานผ่านการเดินในอวกาศหรือ Space Walk กลับมาสู่โลกได้อย่างปลอดภัยทิ้งยานโคลัมเบียให้ตกลงสู่มหาสมุทรแต่ว่าแผนการนี้ไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเพราะผู้บริหารติดอยู่ในกับดักความคิดที่ว่าไม่มีความเสียหายเช้าวันที่1กุมภาพันธ์ปี 2003 หายนะที่ถูกเก็บงำไว้ตลอด16วันก็ได้เผยตัวขณะที่ยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศรูรั่วที่ปีกซ้ายก็ทำให้ก๊าซพลาสมาความร้อนสูงกว่า 3,000 องศาฟาเรนไฮต์ไหลทะลักเข้าไปละลายโครงสร้างของปีกเวลา 8:58 นาทียานโคลัมเบียกำลังกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเหนือรัฐเท็กซัสที่ความสูงประมาณ 200,000 ฟุตด้วยความเร็ว18เท่าของเสียงหรือ18มัคในห้องนักบินสัญญาณเตือนภัยเริ่มดังขึ้นหน้าจอแสดงผลของนักบินแจ้งเตือนความผิดปกติเกี่ยวกับแรงดันลมยางของล้อลงจอดด้านซ้ายที่ลดลงจนเป็นศูนย์หรือ off scale low ที่ศูนย์ควบคุมภารกิจในฮูสตันชาลีโฮบอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสารกับยานสังเกตเห็นข้อมูลแรงดันลมยางที่ผิดปกติบนหน้าจอเขาจึงวิทยุเรียกยานเพื่อแจ้งให้ทราบและตรวจสอบว่านักบินได้รับข้อความเดียวกันหรือไม่โดยพูดว่า and Columbia Houston we see your try pressure message and we didn't copy your last มีความหมายว่าโคลัมเบียฮูสตันเราเห็นข้อความเรื่องแรงดันลมยางและเราได้ยินประโยคล่าสุดของคุณไม่ชัดเจน8:59 นาทีเสียงสุดท้ายของริกฮัตแบนผู้บัญชาการยานกดปุ่มวิทยุเพื่อตอบรับเขากล่าวคำว่ารับทราบและประโยคของเขาก็ถูกตัดขาดไปในวินาทีนั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายนาทีโดยไม่มีการติดต่อกลับและเริ่มมีรายงานทางโทรศัพท์และภาพข่าวทางทีวีว่าเห็นเศษซากยานตกลงมาจากฟ้าลีรอยเคนผู้อำนวยการเที่ยวบินจึงตระหนักว่าความหวังได้หมดลงแล้วเขาจึงออกคำสั่ง Lock the Doors ซึ่งคำสั่งนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์และเชิงปฏิบัติการว่าเป็นการเปลี่ยนสถานะสู่การสืบสวนตามระเบียบปฏิบัติเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินขั้นวิกฤตคำสั่งนี้สั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดการทำงานและห้ามแตะต้องข้อมูลใดๆในระบบคอมพิวเตอร์เพื่อป้องกันการบันทึกทับหรือการแก้ไขข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นในห้องควบคุมจะถูกบันทึกเก็บไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการสอบสวนหาสาเหตุการล็อกประตูหมายถึงการตัดการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกห้ามเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ออกหรือรับสายและห้ามใครเข้าออกจากห้องควบคุมเพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหลและเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนจดบันทึกเหตุการณ์ที่ตนเองประสบในทันทีขณะที่ความทรงจำยังสดใหม่ในวัฒนธรรมของ NASA คำสั่งนี้ถือเป็นฝันร้ายที่สุดของผู้อำนวยการเที่ยวบินเพราะมันแปลว่าภารกิจจบลงแล้วและเข้าสู่โหมดกู้ภัยและสอบสวนคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเราสูญเสียยานและลูกเรือไปแล้วไม่มีการรอคอยปาฏิหาริย์อีกต่อไปทุกวันนี้ชิ้นส่วนของยานโคลัมเบียกว่า 84,000 ชิ้นถูกเก็บรักษาไว้บนชั้น16ของอาคารประกอบยานพาหนะเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจวิศวกรรุ่นหลัง
โศกนาฏกรรมครั้งนี้สอนให้เรารู้ครับว่าในโลกที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเสี่ยงการยึดติดกับความปกติที่ผิดเพี้ยนนั้นทำให้อาจมองข้ามสัญญาณเตือนเล็กๆและนำมาซึ่งหายนะที่ประเมินค่าไม่ได้